รักตัวเองได้ยินคำนี้แล้วก็มีคำถามเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะเช่นตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่เราต้องการที่จะรักตัวเองแล้วอะไรมากระตุ้นให้เรารู้ตัวว่าเราต้องรักตัวเองบ้างนะทำไมเราต้องรักตัวเองด้วยวะสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราเกลียดตัวเองสักหน่อยใครมันจะเกลียดตัวเองกันวะแล้วไอ้การรักตัวเองเนี่ยมันต้องรักตัวเองยังไงนะกูชอบเล่นเกมนี้มากๆเลยนะไอเกมตอบคำถามที่มีในหัวเนี่ยมันเป็นเกมง่ายๆที่ฟังดูไร้สาระนิดนึงนะแต่มึงอาจจะตะลึงในคำตอบที่มึงได้กลับมาก็ได้นะเว้ยกฎกติกาก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากเมื่อมีคำถามก็หาคำตอบขอให้คำตอบของมึงมันสอดคล้องกับความเป็นจริงและมีความเป็นไปได้แค่นั้นแหละยกตัวอย่างนะถ้ามึงมีคำถามในหัวเช่นหิวอ่ะกินอะไรดีเราก็คงจะหาคำตอบว่าในบ้านมีอะไรให้กินบ้างวะแล้วเราก็จะได้คำตอบของคำถามนั่นแหละง่ายใช่ปะงั้นมาลองตอบคำถามข้างต้นกันรักตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะคำตอบของแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันว่าปะด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปบางคนโตในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์สิ่งนั้นมันจึงจำเป็นสำหรับเขาตั้งแต่เด็กหรือบางคนอาจจะตอบว่าตอนอกหักครั้งแรกให้ความสำคัญกับคนที่เรารักมากเกินไปจนลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเองอะหรือบางคนอาจจะไม่ต้องเรียนรู้มันเลยด้วยซ้ำเป็นเหมือนกับสัญชาตญาณที่มีติดตัวมาเพราะชีวิตของใครหลายๆคนเนี่ยเดินทางไปพบเจอเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่เหมือนกันสำหรับบางคนสิ่งนี้มันอาจจะจำเป็นสำหรับเขาตั้งแต่เด็กหรือสำหรับบางคนกว่าจะโหยหาคำว่ารักตัวเองเนี่ยก็อายุเยอะมากแล้วเพราะการตระหนักถึงอะไรสักอย่างต้องมีสิ่งกระตุ้นว่าปะจะคิดถึงอาหารก็เมื่อหิวจะคิดถึงการพักผ่อนก็เมื่อเหนื่อยหรือจะคิดถึงใครสักคนเนี่ยก็อาจเป็นความเหงาเมื่อเธอไม่อยู่มันเป็นตรรกะแล้วกลไกการทำงานของมนุษย์ที่น่าจะเข้าใจง่ายพอสมควรเลยแต่พอจะนึกถึงคำว่ารักตัวเองเนี่ยก็คงต้องมีอะไรสักอย่างมากระตุ้นเหมือนสิ่งอื่นๆถูกปะแล้วอะไรกันนะที่ทำให้นึกถึงการรักตัวเองคำถามนี้ก็ดูเหมือนจะหาคำตอบยากเหมือนกันนะถ้าเป็นคำตอบของแต่ละคนเนี่ยก็คงมีเหตุผล108ที่ทำให้นึกถึงการรักตัวเองมันอาจเป็นเพราะความรู้สึกที่มีต่อตัวเองหรือเพราะความรู้สึกที่คนอื่นมีต่อตัวเราไม่ว่าจะในแง่ดีหรือแง่ร้ายก็ส่งผลต่อเราได้ทั้งนั้นแหละแต่สิ่งที่กระตุ้นให้เรานึกถึงตัวเองมักจะมาในรูปแบบของความรู้สึกที่ไม่ดีซะส่วนใหญ่เหตุผล108พวกนั้นอาจจะสรุปง่ายๆว่าสิ่งที่ทำให้เราเกลียดตัวเองผลักดันทำให้เราอยากรักตัวเองเราทำไมต้องรักตัวเองด้วยอะใครมันจะเกลียดตัวเองกันวะกูว่าใครหลายๆคนก็ต้องผ่านวันแบบนี้กันมาบ้างแหละไอ้วันที่ว่าก็คือวันที่อยู่ดีๆเราก็มีบทสนทนากับตัวเองว่ามึงมันห่วยวะทำไมไม่เป็นแบบนั้นบ้างวะทำไมมึงไม่มีอะไรแบบนั้นเลยอะทำไมกูไม่โชคดีแบบนั้นบ้างวะทำไมกูต้องเป็นคนแบบนี้ด้วยกูไม่อยากเป็นกูเลยวะบางทีความคิดเหล่านี้ของบางคนเนี่ยอาจจะดำดิ่งลงไปในที่ที่บางคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็ได้นะความคิดเหล่านั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยหลายปัจจัยอาจจะเกิดจากคนรอบข้างที่คอยกดดันหรือเกิดเหตุการณ์ที่เหนือการควบคุมเกิดขึ้นกับเราสำหรับบางคนกลไกในการรับมือสิ่งเหล่านี้เนี่ยยังแข็งแรงไม่พอสุดท้ายเขาก็ได้แต่โทษตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เลยก่อให้เกิดประโยคนึงที่คนมักจะพูดให้กำลังใจกันว่าอย่าใจร้ายกับตัวเองนักเลยนะตีความหมายของประโยคนี้ก็เหมือนกำลังเตือนคนฟังว่าให้รักตัวเองบ้างนะอะไรที่มันกำลังทำร้ายเราอยู่เนี่ยก็ต้องหยุดมันให้ได้นะเพราะในบางวันเราอาจจะรู้สึกว่าโลกทั้งใบอยู่ตรงข้ามกับเราดูเหมือนว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลยไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใครเพราะกลัวการปฏิเสธแล้วก็กลัวคำตอบที่อาจจะต้องได้ยินแต่มันยังเหลือคนหนึ่งนะคนที่ยังสามารถดึงเราขึ้นมาจากที่ตรงนี้ได้ให้กำลังใจและปลอบโยนเราในช่วงเวลาที่โหดร้ายนี้คนนั้นก็คือตัวเราเองนั่นแหละแล้วกูจะรักตัวเองยังไงวะมันก็คงไม่มีคำตอบที่ดีที่สุดในโลกของคำถามนี้หรอกนะและคำตอบของกูก็อาจจะไม่ถูกใจทุกคนไปซะหมดหรอกสำหรับบางคนเนี่ยความคิดกูอาจจะใช้กับเขาไม่ได้แต่สิ่งที่กูกำลังจะพูดต่อไปนี้คือมุมมองส่วนตัวของคำว่ารักตัวเองของกูแล้วกันนะก็คงต้องทำความเข้าใจความหมายของคำว่ารักตัวเองก่อนการที่เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองจนต้องเตือนตัวเองให้รักตัวเองบ้างเนี่ย
ก็คงเป็นเหมือนกับความหวังดีที่เรามีกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับร่างกายและจิตใจของตัวเอง โดยที่ไม่ส่งผลเสียต่อคนอื่นสำหรับกูเนี่ยการรักตัวเองคือการยอมรับทำความเข้าใจแก้ไขและไปต่อยอมรับความจริงยอมรับการสูญเสียยอมรับความเจ็บปวดยอมรับความเสียใจยอมรับว่าความรู้สึกของคนเปลี่ยนไปตามกาลเวลายอมรับการพ่ายแพ้ยอมรับว่าชีวิตมันไม่ได้สวยงามแบบนั้นอะทำความเข้าใจโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราอะสิ่งที่ไม่เป็นดั่งใจมันยังคงจะเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่เสมอสิ่งที่เหนือการควบคุมของเราสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สิ่งที่เราทำได้เพียงเลิกใส่ใจเลิกยุ่งเกี่ยวแล้วก็เลิกให้ความสำคัญอะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วเราเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือทำความเข้าใจแล้วปล่อยวางมันซะแก้ไขมันคือการทำในสิ่งที่มึงต้องทำไม่ใช่สิ่งที่มึงอยากทำอาจจะมีการตัดสินใจผิดพลาดในอดีตที่พามึงมาอยู่ตรงนี้แต่มึงย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วไงแต่สิ่งที่มึงทำได้คือป้องกันไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอีกการเปลี่ยนแปลงเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นน่ะมันใช้ความหวังความกล้าและความเชื่อความหวังอ่ะมันทำให้มีกำลังใจมันทำให้เรารู้สึกว่ามันยังมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอเราอยู่ความกล้าทำให้เราพร้อมที่จะเจออุปสรรคที่ขั้นระหว่างมึงกับสิ่งที่มึงต้องการอยู่แล้วความเชื่อก็คือเชื่อในตัวเองว่ามึงสามารถทำได้ก่อนและเชื่อในกลไกการที่มึงออกกำลังกายทุกวันและส่องกระจกทุกวันเนี่ยก็คงไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหรอกถูกปะแต่ถ้ามึงทำไปเรื่อยๆเนี่ยมึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเองเพราะฉะนั้นเชื่อในกลไกไปต่อใช้เวลาทั้งหมดที่มึงมีใช้แรงทั้งหมดที่มึงมีไขว่คว้าในสิ่งที่ตัวมึงต้องการมันอาจจะง่ายกว่ากับการปลอบโยนตัวเองว่าสิ่งที่มึงเป็นน่ะมันดีอยู่แล้วแต่มันอาจจะดีกว่านี้ถ้าเราตั้งคำถามว่ามันยังมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอเราอยู่หรือเปล่าสรุปง่ายๆนะการรักตัวเองคือการที่เรารู้ว่าอะไรดีสำหรับเราถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำก็เหอะการเห็นความสำคัญของตัวเองโดยปราศจากการตัดสินจากผู้อื่นการที่เขาไม่ได้เลือกที่จะอยู่กับเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่าและการพัฒนาตัวเองอ่ะก็คือการรักตัวเองเช่นเดียวกันก็คงจะมีแค่นี้แหละสำหรับคำว่ารักตัวเองสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย